สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราก็มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับชั้นป .3 กันอีกครั้งนะครับก่อนหน้านี้เราเรียนกันไปในเรื่องของปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของสัตว์นะครับซึ่งอยู่ในปัจจัยที่พูดถึงที่อยู่อาศัยของสัตว์นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราได้เรียนไปใน2ที่แล้วนั่นก็คือที่อยู่อาศัยของสัตว์บกและที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเรียนเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกกันนะครับนักเรียนก่อนเรียนเราไปดูวัตถุประสงค์ของวันนี้กันก่อนนะครับนักเรียนจุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้นะครับก็คือ 1. นักเรียนสามารถระบุที่อยู่อาศัยของสัตว์แต่ละชนิดและความเหมาะสมของที่อยู่ได้และ 2. สามารถอธิบายลักษณะของสัตว์และที่อยู่อาศัยของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกได้เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยนะครับอันนี้ครูมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าที่อยู่อาศัยของสัตว์ครูแบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆนั่นก็คือที่อยู่อาศัยของสัตว์บกที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำและที่อยู่อาศัยของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกทีนี้เรามาทำความเข้าใจได้ทำความรู้จักกับสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกกันก่อนนะครับสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกหรือที่นิยมเรียกกันว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับเป็นสัตว์ที่อยู่ทั้งในน้ำและบนบกมีลักษณะเฉพาะคือมีผิวหนังมีต่อมเมือกทำให้ผิวหนังชุ่มชื้นตลอดเวลาไม่มีเกล็ดตามตัวลำตัวจะไม่แห้งหรือไม่มีขนตัวอ่อนจะหายใจโดยใช้เหงือกอาศัยในน้ำไม่มีขาเมื่อโตเต็มวัยแล้วจะหายใจโดยใช้ปอดและผิวหนังออกลูกเป็นไข่ในน้ำไม่มีเปลือกวางไข่เป็นกลุ่มในน้ำมีสารหุ้มเป็นวุ้นหุ้มนักเรียนลองนึกภาพถึงไข่กบนะครับอย่างเช่นไข่กบไข่อึ่งอ่างต่างๆที่วางไข่ไว้ตามแหล่งน้ำถ้านักเรียนนึกไข่กบไม่ออกนะครับให้ลองนึกถึงแมงลักที่อยู่ในน้ำเต้าหู้อันนี้ก็ลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับทีนี้เรามาดูตัวอย่างของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะครับอย่างเช่นกบคางคกอึ่งอ่างเขียดปาดสัตว์เหล่านี้แน่นอนว่าเราจะคุ้นชินกันเยอะนะครับเนื่องจากว่าเราสามารถพบเห็นได้ตามปกติในชีวิตประจำวันนะครับแต่นอกจากนี้ยังมีสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกชนิดอื่นอีกด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจิ้งจกน้ำจิ้งจกน้ำนะครับจิ้งจกน้ำเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกที่มีลักษณะคล้ายจิ้งจกแต่ตามตัวไม่มีเกล็ดผิวหนังแล้วก็ผิวหนังจะชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะต้องหายใจทางผิวหนังและทางปอดมักอาศัยอยู่ในน้ำบ้างบนบกบ้างหลบตามขอนไม้บ้างนะครับแหล่งที่พบของจิ้งจกน้ำที่อยู่ในตามคลิปนะครับก็คือบริเวณหล่มด้งในอุทยานแห่งชาติแม่ยมและอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับซึ่งอุทยานแห่งชาติแม่ยมก็จะอยู่ในจังหวัดแพร่และอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ก็อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับและถัดไปนั่นก็คือซาลาแมนเดอร์ไฟซาลาแมนเดอร์ไฟนะครับนับเป็นซาลาแมนเดอร์ชนิดหนึ่งที่พบง่ายกว่าซาลาแมนเดอร์ชนิดอื่นมีลำตัวสีดำและมีจุดตามลำตัวสีเหลืองๆนะครับแต่มักจะพบในโซนทวีปยุโรปนะครับเราไปดูต่อกันนะครับที่แบบฝึกหัดของวันนี้แบบฝึกหัดของวันนี้นะครับไม่ยากเลยนะครับนักเรียนมีให้นักเรียนทำด้วยกัน10ข้อโดยการนำตัวอักษรหน้าข้อความนะครับให้นักเรียนไปใส่เพื่อแยกประเภทของสัตว์นะครับซึ่งมีสัตว์บกสัตว์น้ำและสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะครับเมื่อนักเรียนแยกประเภทเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยสำหรับวันนี้ครูและวิชาวิทยาศาสตร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ